จนตายหรือเปล่าหรือไงแม่สาวถึงไปแล้วยายไม่มาดอกรักโรยแห้งเหมือนดังหน้าแล้งกลางเดือนเมษาหาก10 เดือนแล้วเพื่อนไม่มาก็จะถือว่าวันตาหลอกลวงจะได้จะรึกด้วยหมึกสีดำเพราะความอะไรอยากเธอได้ตายจากไปแล้ว จะได้ไม่รอไม่รอไม่รอให้เงาเศร้าสวงเพราะความหลอกลวงประโยชน์อะไรสวัสดีครับทิพย์พิลัมเศร้าพิลัมเพิ่งเห็นกวงมายามมังเขาขึ้นเล่ามาพ่อเจ้าเถื่อระยามกันได้ขึ้นที่สร้างกั้งหมเป็นพญาอย่าสูลืมประชาชนผู้ขี่ควายควันกาเจ้าได้เป็นพญาแล้วอย่าลืมคุณพวกไผ่ท่านนายกปูได้เป็นไงแล้วอย่าลืมพี่น้องผู้สอยคุณเจ้าได้กินข้าวปุ้นรอดซองสาคูอย่าสูลืมสังขยาผู้รอคอยอยู่ในตู้เจ้าได้เป็นจานคู่แล้วอย่าลืมเน้นอุปถาครับได้กินพวกหมักเผาอย่าลืมพวกหมักเล็บแมวได้กินน้ำสางแก้วอย่าลืมบวกควายนอนคิดถึงตอนบ่ท่านได้เป็นนายกแน่เด้อคุณปู่ยิ่งรักเอ้ยนะครับกราบสวัสดีงามๆอีกทีนึงครับพี่จ้าชาติคุณเถาะพ่อแม่พี่น้องป้องปลายที่รักและเคารพทุกท่านครับที่ติดตามรับฟังรับชมรายการของพวกเขาในมือนี้ครับตั้งแต่ปีใหม่ฟันร้ายเรื่อยมาครับเพลงนี้พอเพิ่นบอกว่าฝากมากหลายก็บ่ฮู้ว่าท่านพอบูสกายเพิ่นมีความหลังกับเดือนเมษาอีกอย่างหรือเปล่าครับ เจ้ามีความหลังหรือเปล่าพ่อใหญ่ซาดเจ้าเคยมีความหลัง ผม ไหม คิดฮอดในช่วงของเดือนเมษายนนี่ก็คิดฮอดเรื่องของความแห้งแล้งเพราะว่าคนอีสานที่แล้วเนี่ยพอเดือนมีนาเมษามาแล้วนี่ความแห้งแล้งแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีความสนุกเพลิดเพลินเพราะว่าฮี12ข้อง14ฮอดเดือนนี้เนี่ยมันเป็นบุญพเวทแล้วก็มื้อนี้คิดฮอดเคยไปกินข้าวปุ้นบุญพเวทที่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องโทรมาบอกให้ก้อยไปกินข้าวปุ้นยุระเอียดขึ้นกันบุญพเวทวันที่2ถึงวันที่4บุญไฟเวทบ่มีบ่อันนั้นไฟเวียดบ่มีเพิ่นสามารถที่ไปกินข้าวปุ้นฟรีตั้งแต่กี้แต่ก่อนเนี่ยพูดถึงประเพณีบุญต่างๆของบ้านเฮาเนี่ยครับผมที่ไปเห็นเพิ่นเอาข้าวหาน้ำซื้อกินเด้ถ้าไปยามพี่น้องบ้านนั้นโอ้ยบุญบ้านนั้นเด้ว่าจังซี่ผู้บ่าวก็ชอบที่จะไปก่อนที่ทำบุญยามมื้อเช้าจังซี่สิไปหาตำข้าวปุ้นกันตำข้าวปุ้นแล้วก็ไปกินข้าวปุ้นแล้วฮอดพี่น้องบ้านนั้นบ้านนี้มาเอาเนื้องัวเนื้อหยังมาใส่ถาดเอาไว้เอาพี่น้องมากินแต่เดี๋ยวนี้ยังสิมีประเภทนี้นั่นอยู่บ่ก็ยังบ่ฮู้จักในจ่าพงมีอยู่ติมีอยู่ครับผมก็มีกันบ่แม่นว่าแต่ตัวหิดยี่ข้องเกียงบ้านข่อยมีฮอดบุญข้าวสากนะครับผู้ลางคนเอาข้าวสากไปไว้น้ำต้นบักสีดาไว้น้ำต้นนั่นไว้ในต้นนี้นะครับอันนี้ก็คือความเสื่อถือของพี่น้องบ้านเฮานะครับหมายถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหรือผู้ที่ตายไปแล้วสิได้มากินนะครับก่อนที่เว้าเรื่องนั้นนะข่อยเว้านี่จักบาทเนี่ยเดี๋ยวนี้คุณไก่กำแพงเพชรโทรศัพท์มาอยู่หน้าจอโทรทัศน์เป็น10ครับอยู่กำแพงเพชรจ่าพวกเอ้ยว่าท่านว่าเว้าเรื่องนี้ให้จักบาทเนี่ยก่อนที่ไปเรื่องนั้นนะครับเกี่ยวกับล้อรับเงินเยียวยาล้อมาตั้งแต่ก่อนปีใหม่นะครับแล้วก็ล้อมาเรื่อยๆสำหรับผู้ที่เฮ็ดหน้าหลายแปลง10 ไร่ได้จำนำเพียง5 ไร่นะครับแล้วกับอีก50 ไร่ของเพิ่นพอเพิ่นมีหน้าหลายแปลงเนี่ยนะครับทางรัฐบอกว่าสิเป็นการเยียวยาแต่บัดนี้ยังมีข้อแม้บอกว่าก่อนวันที่1 ถึง 6หรือหลังวันที่1 ถึง 6เนี่ยจะบ่ได้รับเป็นเยียวยาแต่สิได้รับเป็นจำนำแทนพระท่านว่าต่อมาอีกระยะหนึ่งนะครับมาเปลี่ยนคำว่าไหมนะครับกลายเป็นเยียวยาแต่เอาไปเอามาชาวนาเขารอบ่ไหวขายเข่าไปหมดแล้วนะครับอันนี้คือเขาขายเข่าไปหมดแล้วตอนแรกบอกว่าบ่ได้แล้วตอนนี้บอกว่าได้แทนที่จะได้เป็นเยียวยาก็เลยเป็นมัดจำนำแทนบ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเดี๋ยวนี้พี่น้องชาวกำแพงเพชรเพิ่นกำลังรออยู่เดี๋ยวนี้ยุทธนาจอโทรทัศน์แตกตึมๆรอดูรายการเสียงชนบทไทยอยู่อย่าลืมพูดนะจ่าพงเพิ่นโทรศัพท์มากกว่าเขารายการแล้วบัดนี้ก็ดีใจสำหรับผู้ที่ถือเลขกับแก่นะครับถือเลขกับแก่เพิ่นอยู่บ้านเลขที่79นะครับผมก็สิเว้าเปรยๆไปนะครับ79/1แต่คันบอกว่าตุ๊กแกเนี่ยพี่น้องคนภาคกลางใบหวยสิบ่แม่นในตุ๊กแกนะครับแต่ว่าภาษาภาคอีสานนี่กับแก่ว่าท่านว่า97แม่พญาชาติพญาถือทั้งหลังนะครับอันนี้กับผมสิเว้าคร่าวๆแต่ว่ามันออกแล้วจังค่อยมาเว้าตะกี้คือบ่เว้าในจ่าพงใช่แล้วมันก็คือเป็นการแก้ตัวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอยู่พุ่นละทางอำเภอดอกคำไต้จังหวัดพะเยาจบข่าวเป็นไงข่อยเว้าข่าวสั่นบ่ยักแบบสรยุทธ์เด้อบ่ต้องไปเว้ายาวครับเว้าสั้นๆตรงนี้พี่น้องก็เข้าใจแล้วไปเรื่องเผาเถียงนาพญาถอก่อนเพราะว่าเผาเถียงนาครับผมการนาแรงเดือน5นาแรงนี่ระวังไฟไหม้ป่าครับไฟล่ามทุ่ง
ครับถ้าไฟล่ำทุ่งเนี่ยคันไปใหม่กระต๊อบเถียงหน้าบ้านเขาเอิ้นเถียงหน้ากับบ้านนอกของหน้าแต่ไม่รู้ว่าภาษากลางเขาเรียกกระต๊อบปลายนาหรือเปล่าบ้านข่อยเรียกกระท่อมบ้านเจ้าอย่างนั้นจะขึ้นนอกใช่ เขาเอิ้นเถียงนา เถียงหน้าหน่อยไฟใหม่หัวใหม่สวนจากไฟใหม่ยุทธถนนฟังทั้งนี้ล่าบ้าใหม่ฟังทั้งนี้ท่านก็ยังไปหาคนเผาหาต้นต่อที่มาที่ไปหาผู้รับผิดชอบครับใหม่ของตาสีตาสาใหม่ของแม่ยายมากคือกันแลนกระเตอกระเติงไปแกล้งผู้ใหญ่บ้านว่าเขาจุดเถียงหน้าเจ้าของครับอันนี้ก็คือความจริงครับอันนี้ว่าคือความจริงแต่ว่าบางคนสั่งไฟเผาบ้านเผาเมืองเผาศาลากลางครับเป็นยังจะมาเรียกร้องความเป็นธรรมพอไงไม่ไงกับควรสิพูดจากที่มาน้ำเขาเยี่ยวๆนะคันสมมุติว่าไฟใหม่ต้นยางเจ้าของไฟใหม่เถียงหน้าเจ้าของเจ้าก็ยังไปเรียกร้องความเป็นธรรมเหมือนกันครับอันนั้นเป็นของเจ้าของอันนี้มันเป็นของเบิดบ้านเบิดเมืองของแต่เฮาเบิดว่าสิเป็นศาลากลางว่าสิเป็นตึกล่ามากข้างอีหยังกระตังบริษัทว่าสิเป็นเวอร์เซ็นเตอร์เซ็นเตอร์วันเซ็นทันเวอร์ถูกต้องนอกจากแบ็กเบิร์ดโรเบิร์ตบ้าอยู่เดี๋ยวนี้บาทนี่ก็ยังมาเรียกร้องความเป็นธรรมครับความเป็นธรรมมันไม่มีดอกในโลกเนี่ยมันมีแต่ความถูกต้องกับความผิดแหละคือความจริงครับผมนี่เป็นอย่างเฮาจังสีน้ำภาพจำลองมาให้บรรดาพี่น้องที่อยู่ทั้งบ้านโดยเฉพาะพี่น้องอีสานของผมไฟใหม่เชียงหน้าเพิ่นอย่าหูมืดตามัวอย่าให้คนมัดตัวเฮาได้รายการท่านดร.เจิมศักดิ์รายการค่ายปมเป็นรายการที่มีสาระเนื้อหาดีกระดับกระดอแต่ว่าคนอีสานมาฟัง1มันไม่ใช่คนอีสาน2มันเป็นพันธมิตรมันเป็นสีเหลืองนี่คนอีสานบ้านเฮาอย่าไปคิดจังซั่นครับแล้วกับแผนของพี่น้องคนส่วนใหญ่คือคุณตักสินได้สร้างการจากตัวเป่งๆลงมาหาผู้นำหมู่บ้านอย่าไปดูมันไอ้ดร.เจิมศักดิ์มันไม่ใช่พวกเราทั้งที่ชาวบ้านกำลังสิเบิงรายการคลายปมของอาจารย์เจิมศักดิ์เนี่ยทั้งที่เราเว้าดีกระดอเอาเหตุเอาผลกับอาจารย์วันชัยเนาะเรามาเว้าเอาภาพมาเปิดนะครับเจ้าพ่องสารคามกับว่าเป็นว่าข้างไข่มักเพิ่นเนี่ยแต่พอมาเบิ่งดร.เจิมศักดิ์เว้ามันมีมูลความจริงมีเหตุมีผลแต่คนอีสานว่าไอ้ดร.เจิมศักดิ์อย่าไปฟังมันอย่าไปดูมันทั้งที่เรื่องเล่านี่ที่ดร.เจิมศักดิ์ที่เว้านั่นมันคือเรื่องจริงเพราะฉะนั้นผมอยากให้พี่น้องคนบ้านเฮาให้เชื่อตามหลักกรรมสูตร10ประการที่พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเชื่อเพราะว่าด้วยเหตุด้วยผลด้วยข้อเท็จจริงบ่แม่นว่าเชื่อเพราะว่าเขาเป็นครูเชื่อว่าเขาเป็นหมอเชื่อว่าเขาเป็นตำรวจครูกับตัวได้หมอกับตัวได้ตำรวจกับตัวได้เจ้าพงกับตัวได้เพราะฉะนั้นพี่น้องฟังด้วยเหตุด้วยผลจะเพิ่มเชื่อให้วิเคราะห์พินิจพิจารณาว่าอันไหนมันสมเหตุสมผลถ้าพี่น้องลองเปิดใจกว้างฟังคำปมของดร.เจิมศักดิ์ตอนนั้นพี่น้องสิหูตาสว่างดร.เจิมศักดิ์อย่าไปฟังว่าคำพูดที่ว่าเป็นของดร.เจิมศักดิ์สิบ่เชื่ออย่าไปเชื่อจังซั่นครับอย่าไปเบิ่งที่ตัวบุคคลเขาต้องเชื่อในข้อมูลข้อเท็จจริงด้วยเหตุและผลถ้าพี่น้องลองเปิดใจฟังค่ายปมตอนนั้นทั้งที่ดร.เจิมศักดิ์เขาจัดรายการระดับต้นๆของประเทศเนี่ยแต่พี่น้องคนอีสานมันไม่ใช่สำเนียงอีสานไม่ฟังไม่ใช่ครับพี่น้องครับเขาต้องเปิดใจกว้างคนอีสานบอกคนอีสานไฟล่ามปลามาใหม่ต้นอย่างเจ้าของก็ยังไปหาภูเขาต้นตอมันมาจากไหนไฟใหม่เทียงหน้าเจ้าของเขาทิมกุ้งกอกยาใส่ก็ยังไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแจ้งตำรวจให้ไปเอาดำเนินคดีกับบุคคลคนนั้นอันนี้ขี่รถขึ้นมาน้ำเขาเต็มออกรถราคาละ30,000รถบัสขับคนมาเต็มบ่ได้หูจักตาซีดบ่หูจักยังพ่อใหญ่สีแม่ใหญ่มาพ่อใหญ่สาบ้านเฮาผ่าแดงคาดหัวมาเขาบอกให้เผากับไปเผาน้ำเขาบาดนี้สิมาเรียกร้องความเป็นธรรมอยู่มันไม่ใช่แม่นบ่คุณจ่าพงษ์ถูกต้องครับเรื่องวันนี้ให้เจ้าชาติวิเคราะห์เบิ่งดูเกี่ยวกับการเผาบ้านเผาเมืองถามมันบ่มีมูลพี่น้องครับหมามันบ่ขี่ใส่แล้วบัดนี้สิไปถิ่มความผิดใส่รัฐบาลอภิสิทธิ์นายอภิสิทธิ์สั่งเผาแล้วบัดนี้บอกว่าบางโรงข้าราชการอสสั่งเผาผู้ว่าสั่งเผาอันนี้มันบ่ถือบ่ต้องเจ้าชาติคิดจังไหนกับที่คุณจตุพรคุณกี้คุณทักษิณหลายคนออกมาเว้าถามมันบ่มีมูลหมาสิขี่ใส่บ่ครับคือว่าถ้างูก็อย่าสไปงูให้ใครเจ้าหลอกซ้ำสองโถเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เขาก็เคยโดนหลอกมาแล้วหลายครั้งหลายที่แต่ว่าครั้งถ้าเกิดว่าครั้งที่1บ่เป็นหยังเขายังบ่ทันได้รู้ตามบ่ได้ไล่บ่ทันเขาย่อมเสียรู้ไปสักครั้งที่1ถือว่าเป็นบทเรียนแต่ว่าถ้ามาหลอกกันซ้ำแล้วซ้ำเล่านี่มันเครียดเป็นในคนเฮาอันเพิ่นนี่ก็หลอกขึ้นกันนี่เดี๋ยวผมสิเปิดคลิปให้พี่น้องเขาชมว่าเพิ่นนี่หลอกแล้วก็มันหลอกหลายเถื่อพี่น้องยังสิย่อมให้หลอกอีกนี่คือขบวนการกุ้มก้อนที่ซอยกันตัวพ่อแม่พี่น้องแล้วมาป้ายความผิดใส่รัฐบาลอภิสิทธิ์เขาอภิสิทธิ์สั่งฆ่าอภิสิทธิ์สั่งเผาพอสั่งพี่น้องไปเผาเรียบร้อยแล้วก็บอกว่าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดหลอกพี่น้องมาตายแล้วก็เอาเงินหลวงเอาเงินรัฐมาเยียวยามารักษาอันนี้เขาเอิ้นว่าขี้ถี่มักม่วนก็คือขี้ที่มักม่วนครับคือว่าสิให้เขาแล้วว่าสิให้7.5 ล้านแต่ปรากฏว่ามื้อหลังที่ไปเว้าอยู่
วันที่24 โมนัสซ่า ที่โมนัสซาเขาใหญ่เพิ่นบอกว่าถ้าศาลตัดสินว่ารัฐบาลสมัยนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยเป็นผู้ผิดเขาจังสิจ่ายเงิน7 ล้านหาให้เด้ ครับ หลอกกันที่บ้านนี่ หลอกอีกแล้ว หลอกอีกแล้ว ก็หรอกเอาน้อง ดูภาพ โปรดิวเซอร์ ไปดู ครับ ภาพพร้อมๆกัน ครับผม นี่คือความจริงครับพี่น้องชาวอีสานของผมครับ ครับ จะฝากบอกคนเสื้อแดงทั่วประเทศครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นรุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพพี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่สารกลางกันให้เต็มที่ ผมอยากจะฝากบอกคนเสื้อแดงทั่วประเทศครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นรุนแรงกับพี่น้องเสื้อแดงที่กรุงเทพพี่น้องเสื้อแดงต่างจังหวัดให้ไปที่สารกลางกันให้เต็มที่ นี่แหละครับคือเสียงเว้าของแม่เป้งนี่คือพอโปนี่คือภาพพอโปที่คุณทักษิณเว้าเราพี่น้องลองคิดเบิ่งดูบัดนี้ไปเบิ่งบุคลากรนะครับซึ่งเป็นริ้วล้อรับใส่นายใหญ่บ่ว่าสิเป็นคุณณัฐวุฒิจตุพรคุณกี้เบิ่งภาพต่อไปครับพี่น้องครับ พี่น้องเพิ่นก็ว่ากันไปตามกันเด้หัวหน้า ครับ ว่าจังได๋ก็ว่าตัวเพิ่นหัวหน้าเคยตัวลูกน้องก็ได้ตัวไปนํแล้วก็ปลุกเร้าพี่น้องประชาชน บ่ ของเฮา บ่เป็นภาพตัดต่อกันแล้ว ครั กับ นแล้วบ่นึงกัน ครับ ครับผมบ่เป็นภาพตัดต่อกันแล้วกันเสียงคุณ อ่า ทักษิณชินวัตร ครับผม ครับ เดี๋ยวถ้าภาพพร้อมนะครับขอภาพน้ำเนี่ยนะครับแต่ภาพพร้อมเลี้ยงไปเลยว่าคุณณัฐวุฒิเว้าจังได ครับ คุณจตุพรเว้าจังไดถ้าจอมืดเมื่อไหร่เผาเลยครับพี่น้องผมรับผิดชอบ ครับ นี่คือคุณณัฐวุฒิเว้านะครับคุณจตุพรถ้าบอกว่าเขามีการปราบพี่น้องไปร่วมตัวกันอยุสารกลางจังหวัด พี่น้องเบิ้งภาพนี่ครับ ครับ เสื้อแดงซึ่งอยู่ทุกจังหวัดฟังภารกิจดังต่อไปนี้ ให้ไปรวมตัวที่สารกลางรอเวลามีการปราบเมื่อไรตัดสินใจได้ทันทีทุกจังหวัดให้ไปสารกลางฟังสัญญาณจากที่นี่จอมืดเมื่อไหรแปลว่าได้มีการปราบแล้ว พี่น้องชายดุลพินิจจัดการได้ทันที ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปรามไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้ 75 ซีซีถึง 1 ลิตร ถ้าเรามา1 นี่แหละครับเป็นเสียงของคุณทักษิณนี่คือพอโปใหญ่รองลงมากกับเป็นคุณจตุพรพรหมพันธ์แล้วก็เป็นคุณอลิสเผือก ครับ อลิสมันหรือ อลิ ศัก สมัน ดาหรือคุณศักดาพงษ์เรืองรอง คงเรียงรอง ตั้งแต่กี้ ครับ เพิ่นไปมักทีมฟุตบอลยังกับอลันสมิธอลิสมันเห็นไหม อืม เพิ่นก็เลยมาแต่งแต่ว่าเอาล่ะครับ นี่คือสาเหตุคำเว้าแล้วก็มีเงินเข้ามาสนับสนุนนั้นคือแรงจูงใจ พี่น้องครับ ถ้าพี่น้องบ่ฟังพิธีกรคนที่เว้าภาษากลางบ่เชื่อว่าบ่เป็นคนบ้านเฮาพี่น้องลองเปิดใจกว้าง ครับ รับสำเนียงอีสานจ่าพงศ์สารคามเป็นคนอีสาน ครับ เถาะเมืองอุดรชาติเป็นคนอีสานเว้าเสียงอีสาน คนอีสานบ่กล้าตัวคนอีสานนํกันดอกครับพี่น้อง ซัมบอนำผมว่าผมเสนอความคิดหรือว่าเอาเทปอีหยังมาออกให้พี่น้องเขาฟังเนี่ยด้วยความจริงใจด้วยความเคารพในตัวของพี่น้องชาวภาคอีสานจริงๆว่าอยากให้พี่น้องบริโภคในสิ่งที่ดี ครับ แต่ว่าผมบ่เชื่อคนที่ปลุกเราพี่น้องประชาชนนั่นว่าเขาสิมีความจริงใจกับพี่กับน้องบ่ ครับ หลึงไปถามจตุพรเดี๋ยวนี้ว่าจตุพรจะเว้าจังซั่นอีหลีบ่อลิสมันจะเว้าจังซั่นอีหลีบ่เขาก็สิว่าแดงปลอม ครับ บ่แม่นจตุพรตัวจริงที่เว้าอยู่เมื่อกี้นี่ ครับผม จตุพรปลอม มัน ครับ ตัวกันจ่อๆนี่แม่ ครับ ตัวกันจ่อๆมึงจะว่าจังไดพ่อใหญ่เถาะ ครับผมก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องใช้วิจารณญาณเบิ่งดีๆครับ ผมก็อยากโอ้ยสิให้พวกผมนี่3คนนี่ขี่รถไปบอกไปเว้าเบิดซุเฮียนนี่20จังหวัดนี่คือสิบ่ได้ดอกพ่อแม่พี่น้องทั้งภาคอีสานพวกผมก็เลยมานั่งเว้าแวะๆอยู่นี่ ผมพ่อจะขี่ใส่ส่งเจ้าของซักเองบ่ได้เดี๋ยวนี้เฮ็ดจังได๋ นี่แหละครับพี่น้องคือเฮารังสรรค์เรียบเรียงเหตุการณ์ แต่ว่ามันก็สิบ่ทันได้ทุกภาพ ครับ อันนี้บ่มีการเตรียมการแล้วก็บ่ได้ตัดต่อเพิ่ง ครั มา บ บอก ครับ เอานะครับเพราะว่าพี่น้องโทรมาเว้ยแม่นเว้าจังได๋เพิ่นก็บ่ฟังดอก อืม คร้องสิเอาเสียงอีสานเนี่ยครับเว้ากับคนอีสาน ครับ อยากให้พี่น้องอีสานของผม วิเคราะห์พินิจพิจารณาเบิงหลังจากเพื่อต้องการทำลายระบบก็คือเศรษฐกิจของบ้านของเมือง ระบบความมั่นคงทำลายแล้วเพื่อจะมาสร้างระบบ
เพื่อที่มาสร้างระบอบในการเสี่ยมเมาก้อมเก่าให้พ่อแม่พี่น้องหลงไหลงมงายจนลืมหูลืมตาบ่ขึ้นแล้วบัดนี้พี่น้องศรัทธาเรียบร้อยแล้วก็ได้เข้ามาเป็นผู้แทนนี่คือผลผลิตผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งจ่าสิบตำรวจคนหนึ่งนะครับอยู่ทางสุรินทร์พุ่นล่ะผมอับอายเสียใจแทนพี่น้องสุรินทร์บ้านผมที่ได้โตแทนได้สสทีบ่ฮู้จักกาลเทศะเปเตอร์เปเตโพโลเพเลหน้าบ่อาบหมู่เขาใส่สูตรเขาสภาแต่เจ้าของใส่สูตรสีแดงผมบ่ได้ดูถูกพี่น้องเสื้อแดงแต่ผมคิดว่าคนเฮามันต้องฮู้จักกาลเทศะต้องฮู้จักการเวลาได้ผีผ้ามาเป็นสสก็คือจ่าประสิทธิ์อีกจังน้อยที่เห็นภาพจ่าประสิทธิ์ถ้าภาพพร้อมขึ้นเลยเด้อครับตำรวจรุ่นน้องจ่าสร้างจ่าเป็นรุ่นน้องครับเป็นรุ่นน้องผมนี่แหละจ่าชาติตำรวจรุ่นน้องซ้ำเราเคยไปขึ้นเวทีไปเฮ็ดกิจกรรมนั่นก็คือปฏิทินเคลื่อนไหวทางการเมืองก็ไปออกเอ็กโซไซส์ออกแอคชั่นเอาไปมาอยากเป็นหยังอยากดังทางรัฐอยากเป็นสสครับหนึ่งคนเฮาถ่าเฮ็ดตัวปกติมันบ่ดังเด้นะครับถ้าเขาใส่เสื้อสีแดงเจ้าของไปใส่เสื้อสีเหลืองมันสิแปลกแม่นบ่แต่ว่าเขาใส่สูทผูกเนคไทสีน้ำเงินเข้มสีดำแต่ของเจ้าของไปใส่สีแดงโบลังคนเหลียวบังคือบ้ามีแถว่าท่านว่าผู้ลังคนก็บอกไอ้หมอนี่มันบ้าพ่อปัวบ่นอเปเตอร์เปเตนี่บอกครับคนที่พ่อแม่พี่น้องเลือกเขามาจริยธรรมคุณธรรมกฎระเบียบของรัฐสภาสภาผู้แทนราษฎรท่านประธานต้องเอื้อนไปเตือนถ้ามันข่อยบ่ให้เขาฮอดห้องประชุมแล้วเขาไปแล้วนะครับไปเว้าคำที่บ่สุภาพมีการไปพาดพิงสสฝ่ายตรงข้ามหนึ่งคุณรังสิมารอดรัศมีสสประชาธิปัตย์นะครับแล้วกลายเป็นเหตุให้สสหญิงพรรคภูมิใจไทยท่านหนึ่งลุกขึ้นประท้วงแล้วก็หลายคนก็บอกว่าไปนั่งเข้าห้องน้ำค้างๆกันว่าท่านว่ากินปัสสาวะฉุนเหม็นให้ผมถามนะครับว่ามันมีเหี่ยวไผ่หอมนะครับในประเทศไทยในโจกโลกฟ้าเนี่ยหรือผมคิดว่าจ้าประสิทธิ์เหี่ยวหอมบ่ครับนะครับถ้าหอมก็ให้เมียคุณดมหมดนะครับแต่ว่าหอมรอยนั่งอยู่ห้องข้างๆกันเพื่อไปจอบเบิ้งเขาของห้องน้ำพ่อมาคอยคิดว่าเนี่ยจังสิได้กินปานนั้นคนมันเป็นบ้าเนาะนี่แหละครับสสเกาะกระแสสสกระแสว่าใครลงก็ได้หมาลงก็ได้ขั้นหัวลงก็ได้ขึ้นกระแสสสเกาะกระแสสสเกาะกระแสบ่มีคุณภาพเพราะว่าสิเป็นบ้าเพราะว่าสิเมาเหล้าเพราะว่าสิเปเตอร์เปเตทุกอย่างสุดแนวคุณจ่าชาติครับผมเห็นว่าเล่าเป็นนักพิสูจน์กินตัวที่ดีที่สุดก็คือจังจ่าพุ่งจอดรถไว้คือว่าเอาไปดมนะที่เขาตั้งด้านตะไคร้ดมยาบ้าดมเยียวดมอย่างเนี่ยเจ้าจอดรถไว้เห็นตัวหนึ่งบางทีพอเวลานั่นมันไปดมล้อยางรถเจ้าแล้วมันก็งางขาอีกขาหนึ่งงางขาอีกขาหนึ่งมาแล้วก็เหี่ยวใส่โดยเฉพาะหมาตัวแม่ไปเหี่ยวเพิ่นนี่มักสิไปดมมันบ่ครับโอ้ไปพิสูจน์กินนักพิสูจน์กินที่ดีแต่ว่าอายว่าจ้าชาติครับเสียดายที่หมอเป็นตำรวจรุ่นน้องข่อยว่าข่อยอยากอายว่ะคือว่าเป็นตำรวจเป็นตำรวจคือว่าเป็นตำรวจรุ่นใดก็แล้วแต่ว่าพฤติกรรมของตำรวจสอนให้คนมีระเบียบวินัยครับเพราะฉะนั้นคนที่มีพฤติกรรมมีเกียรติและศักดิ์ศรีเป็นถึงขนาดว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นตัวแทนปวงชนของพี่น้องจังหวัดสุรินทร์บ่ว่าจะเข้ารายการใดผมเห็นเอ็ดผ่านหน้าจอมาบอกว่าเสียหน้าคนสุรินทร์ว่าเป็นอย่างเป็นจังซี่มื้อเช้านี่อาจารย์จารุวัฒน์จารุวังโสเป็นเจ้าอาวาสวัดสิริสมบูรณ์วนารามหมู่7ตำบลบ้านด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพิ่นก็ได้โทรมารายงานเดี๋ยวนี้จ้าประสิทธิ์เนี่ยใส่สุดเครื่องแบบเมื่อชุดลายพรางแล้วก็ไปปักป้ายปักอีหยังออกว่าป้ายนี่อีกป้ายหนึ่งปกติจะมีตราอีหยังเหมือนว่าจะพุ่งอะไรกับมีซื้อเหมือนว่าแต่ว่าซื้อของข้าเจ้าเขียนว่านปชแดงสุรินทร์วัฒนบาแบบนั้นก็ถูกต้องหนึ่งอย่าเอาเครื่องหมายของตำรวจไปเกี่ยวของหนึ่งเครื่องหมายชัยยะเสือคาบดาบไม่ว่าจะเป็นปีกพ้นลมไม่ว่าจะเป็นเสือหน่อยเสือใหญ่ไม่ควรยิ่งหมวกเนี่ยคือตราแผ่นดินเนี่ยผีหลอกยังย่านเนี่ยคอยจะใส่เครื่องแบบตำรวจมันย่างเขาโคกผีปลอกคอยก็ว่าย่านผีหลอกเนี่ยเพราะคอยคิดว่าที่หัวคอยมีตราแผ่นดินคุ้มกับมอมอยู่เพราะฉะนั้นนี่แหละครับพี่น้องครับถ้าไปเอาผลผลิตถ้าเอาคนดีคุณภาพของประชาธิปไตยมันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเขาเองเพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปโทษผู้แทนฝ่ายเดียวเขาต้องโทษตัวเขานำเลือกคนผิดคิดจนวันตายเลือกเมียผิดก็คิดจนมือตายได้ผู้นำได้สสเขามาทำหน้าที่แทนพี่ท่านน้องนี่คือเสน่ห์ความสวยงามของระบอบประชาธิปไตยคิดเห็นแตกต่างได้แต่เขาบ่ได้ว่าให้แตกแยกแต่เขาเอาเหตุเอาผลมาให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชาวอีสานของผมครับพี่น้องว่าบ้ามีแถบ่ครับบ้านผมเอิ้นบ้าบ่พ่อปัวครับ
ครับผม เนี่ย กำลังสิถามคุณแววว่าคุณแววมันสสจ้าประสิทธิ์บ่ฮู้ว่าอยู่เขตคุณแววหรือเปล่าคุณแววก็บอกหลอกมาพอดีครับท่านส่งอินเทอร์เน็ตมาโอ้ยหนาอับอายคายหนาซะ ครับผม ให้เจ้าขายหนาเหมือนละเพราะว่าเป็นผู้แทนราษฎร สสอุดรกับขี้เมา ครับมีพฤติกรรมจังสั้นเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างที่เรียกร้องอยู่บอกว่านายกเป็นไม่ยิ่ง แต่ว่าทั้งสสในพรรคฝ่ายเดียวกันน่ะปกป้อง แต่นายกคนเดียว แต่ว่า ครับผม บ่ได้ปกป้องเกียรติและศักดิ์ศรีของ ครับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็ ครั น บผม ไม่ยิ่งในสภาผู้แทนราษฎร ครับผม เรื่องนี้ทั้งนางสาวรังสิมารอดรัศมีสสจังหวัดสมุทรสงครามเนี่ยนะครับเพิ่นก็ได้มีบทบาทหลายอย่างครับเกี่ยวกับการทักท้วงพฤติกรรมของผู้นำประเทศว่าไปจังไหนมือว่านี่ซึ่งตกไปเยทอรายงานบอกว่าให้พี่น้องจับตาเบิ่ง ครับ ว่าบ่ได้ปิดตา เพราะว่าการยื่นกระทู้ถามสดของนายกรัฐมนตรีว่าไปเฮ็ดอีหยังอยู่โรงแรมโฟร์ซีซันแต่แล้วก็ถูกตีตกคือเก่าก ระทู้นี่ ครับ มันเป็นกระทู้ที่เป็นความลับ ครับ คอยคิดว่าบ่ถือเปิดเผยแน่นอน บ่ถูก อาจจะเป็นความลับต่อไป เรื่องใด ๆ ถ้าหากว่าถูกเปิดเผยแล้วจะไม่เป็นความลับอีกต่อไป ครับ เพราะฉะนั้นก็คือบ่เปิดเผยสิให้มันเป็นความลับคาราคาซังเฮ็ดหยังท่านนายกยิ่งรักษณ์ครับ ครับไปผมพาไปเบิงเกี่ยวกับบรรยากาศ ครับผม ในสภาผู้แทนราษฎรมือบ้านนี่เป็น ครับ ยังไง ผม เกี่ยวกับเรื่องของสสรังสิมารอดรัศมี ครับ ประชาธิปัตย์ตำหนิประธานสมศักดิ์ตีโต๊ะกระทู้ถามสดกรณีนายกไปปฏิบัติภารกิจว่อหาที่โรงแรมโฟร์ซีซันอีกทั้งยังบ่ทำหน้าที่บ่เป็นกลาง เตรียมหาลือพักและก็วิปภายขันพิจารณาถอดถอนประธานสภา เกียรติสุรนนท์ ครับคนบ้านข่อยใจไหม ตั้งแต่กี้ข่อยเคยศรัท สม ธา ศักดิ์ เราเด้ ครับ ข่อยว่าเราเป็นขุนค้อนอีมุยได้เลยเดี๋ยวนี้เป็นค้อนอีมุยไปเลย ครับ เจ้าหุ่นจักว่าค้อนอีมุยตีไปมันสิดังมุย อ่าฮะ มุยไป ครับ หนึ่งมันเป็นสาเหตุย้อนเราบินไปดูใบดูพวดเราก็เลยเป็นเดือดาดา ครับ ข่อยก็เลยว่าบ่เหมาะสมที่จะเป็น ประธาน ประธานรัฐสภาหรือประธานสภาผู้แทนราษฎรต่อไปครับ ประธานบ้านขอนแก่นบ้านเจ้าบ่ มันพยาชาติปะ ขอน ค แก่น น บ่ คนอำเภอชุมแพ โอ้ข่อยเห็นจักมีข่อยมีอายมีซ่าอยู่อย่าง ครับ อดิศรเพียงเกือบ เพียงเกียรติ เพียงเกียรติ เพราะมันเพียงเกือบเพียงเกียรติแม้แต่แม้มันยังค้าได้ แม้แต่แม้มันยังค้าได้ว่า มัน จะ ยังค้าได้เนี่ย แต่เรายึดพื้นที่ของอำเภอชุมแพอยู่ โอ้ บ้านข่อยกับไปตลาด ครับ อำเภอชุมแพเนี่ยอำเภอผู้เวียงผมมันเป็นเขตติดต่อ ครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ครับมีข่าวว่านางสาวรังสิมารอดรัศมีสสจังหวัดสมุทรสงครามนี่ครับพรรคประชาธิปัตย์เพื่อนได้ตำหนิต่อการทำหน้าที่อยังบ่เป็นกลางของ ครับ ให้สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาผู้แทนราษฎรในการควบคุมการประชุมสภาอีกทั้งประธานสภายังบ่ได้พิจารณากระทู้ถามสดของตนและกตีให้ตกไป ทั้งนี้ยืนยันว่าที่ผ่านมาการตั้งกระทู้ถามสดกรณีการปฏิบัติภารกิจที่โรงแรมโฟร์ซีซันของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ตั้งมาแล้ว2 สัปดาห์แต่ก็ยังบ่ได้รับคำตอบจากนายกรัฐมนตรีอีกทางนายกได้มอบหมายให้รองนายกรัฐมนตรีมาทำหน้าที่แทนที่ตัวเองจะมาตอบด้วยตัวเองอย่างไรก็ตามครับขอบังคับการประชุมกระทู้ถามสดจะพิจารณาให้ตีตกได้ต่อเมื่อ ผู้ตั้งกระทู้ถามบอยู่ในห้องประชุม หรืออยู่แต่บถาม หรือมีการยุบสภาดังนั้น ที่ผ่านมาตนในปฏิบัติหน้าที่ขอบังคับตามขอบังคับทุกประการส่วนกรณีการยื่นถอดถอนประธานสภานั้นอยู่ระหว่างการหารือของที่ประชุมพรรคและอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านก็คือวิปฝ่ายค้านครับหากปล่อยให้การทำหน้าที่ของประธานสภาบ่เป็นกลางเอ็นเอียงงานสภาก็จะบ่เดินหน้าอีก ทางปล่อยให้มีคนเมาคนบ้าเข้ามาในสภาก็ถือว่าใส่บ่ได้แล้วนางสาวรังสิมารอดรัศมีเพิ่นกล่าวซั่น ครับ คน ผม เมา เหลื รู้ อ แล้ว มาเห็นSMS นี่ ครับ ว่าจ่าพงอย่าพูดมากก็ท่านว่า ครับ จ่าเกรงใจพี่ขวัญชัยไพพนาบ้างก็ท่านว่า โอ้ อันนี้ก็คือไอ้ไส้กัน ครับ นะครับเขาคุยกันด้วยเหตุด้วยผล แต่ตอนนี้กับบ่ได้ย้อนคนขวัญชัยดอก ครับ เราไปบวชมามีคนมาบอกสู่ข่อยฟังเนี่ยบอกว่าเรา ครับ ได้รับผ่าไตรพระราชทานจากสมเด็จพระบรมพระราชินีของเขาเนี่ย ครับ นะครับนั่นคือเราเลยบอกว่าข่อยถึงเป็นแดงข่อยกับว่าเป็นแดงลมเจ้าคือ แดง แดงอื่นๆเด้อว่าซั่นว่า อืม ถ้าว่าแดงอื่นๆของคุณขวัญชัยนี่ก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นนปช ใช่ แต่ว่าอันนี้ข่อยบ่รู้ว่าเราว่าแดงไหนอันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณขวัญชัยครับเราบอกว่าเราบ่เป็นแดงลมเจ้าคือแดงอื่นเด้ ครับ พวกแบบนี้ก็แสดงว่านปชเป็นแดงลมเจ้า เพราะอย่างพอคุณขวัญชัยบ่เห็นด้วยกับการที่ออกมาแก้ไขมาตรา112นะครับแต่ว่าก็ถือตีปากไว้แล้วล่ะว่าเพิ่นนั้นนะครับผู้ละคนก็รู้ตนแต่ว่าถ้าเป็นข่อยนี่สมพื้นครับ ครับข่อยก็คือบ่เรื่องคอนเจนก็คือฮอดสสหลายคนบ่ว่า ครั จะ บ เป็นเพียงบ่ละเชษฐ์อดิศรเพียงเกือบ เพียงเกียรติ เพียงเกรด ครับ แล้วก็หมอเปรม ครับ ครับซุ่มดีๆมื้อนี้โอ้ยสสหาสมัย4สมัยเดี๋ยวนี้ไปเกี่ยวหญ้าให้งัวเบิด ครับ ครับบัดนี้เอาสสกระแสบัดนี้ ครับ ขี่หมูขี่ม้ามารถปอดแป๊ดเข้ามาบัด เพราะ นี้ เอิ้นว่าสสพออยากให้เป็นอ้ายอยากให้เป็น เอาแตะสื่อไปลง ครับ ไว้พี่น้องกันเลือก โอ้ย แล้วบัดนี้ผลผลิตออกมามันก็เป็นบ้า ครับ ๆบ้องๆคือสสพี่บ้าเมื่อสักครู่นี่แหละ ค ค รั รั บบ ทั้งบ้าทั้งเมาเฮ้ย
เทิงประสาทเสียเอาขอสิพาไปเบิ่งบ้านคนผู้วันดีพี่เพียไผล่ะนายบุญยอดสุขทินไทยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ครับในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการโคศกโฆษก บ่เป็นโคศก เขียนผิดตัวสนิโฆษกกรรมาธิการผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการประชุมคณะกรรมาธิการแว่ว่าบ่มีแว่ดอกน้องตีเฮ็ดไหมเด้อเจ้าเด้อว่าโอ้น้องแท็บครับจากกรณีนายไพจิตรศรีวรขานครับสสนครพนมพรรคเพื่อไทยในฐานะประธานคณะกรรมาธิการมือสังหารหมูตัวนี้ครับมือเลี้ยงหมูนี่หมูตายทั้งคอกคนเลี้ยงก็ตายนะแม่มือสังหารหมูซั่นว่าให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อมวลชนว่าสื่อว่าจังได๋จะบรรจุเรื่องหาลือเพื่อเพิ่มมาตรการป้องกันและแก้ไขให้มีการนำเครื่องดื่มไม่ให้มีการนำเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปในสภาตะกี้นำเข้าไปดิตะกี้มีนำเข้าไปแล้วมีโต๊ะสนุกพร้อมมีหม่องแจกปักเด้งพร้อมเป็นว่าตะกี้น่ะปรากฏว่าตามระเบียบระบุว่าการประชุมบ่ได้บรรจุว่าละนี่จังได๋ก็ตามตอนท้ายช่วงวาระอื่นๆตนได้เสนอประเด็นนี้ให้ที่ประชุมพิจารณาโดยได้ข้อสรุปว่ามีการประมวลกฎหมายระเบียบและกติกาต่างๆเกี่ยวกับการห้ามนำเครื่องดื่มหรือว่านี่แอลกอฮอล์นี่แหละหรือว่าเราเนี่ยจำหน่ายในพื้นที่หรือสถานที่ราชการครับผมแต่ก่อนมีเอาเข้าไปจำหน่ายแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีดอกแต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มี แต่ว่าไปกินร้านอื่นนะครับแวะไปซื้อร้านนั่นแน่ร้านนี้แน่ผู้ลังคนก็ไปกินอยู่โทษนะครับปณีโปรโมทให้พี่น้องผมร้านมนครับอยู่ใกล้ๆนั่นผู้ลังคนก็ไปกินอยู่มื้ออื่นแต่ว่าเมาข้างมันมามั่วที่สภานี่นะครับเพื่อเสนอต่อนายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานสภาฐานะที่ดูแลกิจการสภาทั้งระบบว่าซั่นว่าเพื่อให้พิจารณาดูแลและควบคุมบ่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกว่าซั่นบนบาจังสันเด้คนว่าที่ว่าเพราะว่าสิให้มีคนบ้าใส่สุดแดงก็ไปเพราะว่าสิให้เป็นตำรวจเมาเราผู้แทนเมาเราเป็นโรคหัวใจอดีตตำรวจนั่นแหละเป็นโรคสารวัตรเป็นโรคหัวใจตัวห้ามยังสิมากินเราได้โอ้ยพ่อใหญ่อันนั้นเรื่องการหามนี่ผมว่ามันคือสิหามกันบ่ได้ดอกเพราะว่าหามจังได๋มันก็ลอยเข้าไปเพราะว่าเราพวกนี้มันเป็นของที่ผิดกฎหมายแต่ว่าในสถานที่สภาผู้แทนราษฎรนี่เป็นสภาที่ทรงเกียรติที่นี่ถ้าเกิดว่าสสบ่มีคุณธรรมหรือว่าบ่มีจริยธรรมบ่มีระเบียบการกำกับดูแลซึ่งผมคิดว่าท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนี่เป็นใหญ่ในหันในการดูแลออกระเบียบกฎเกณฑ์ต่างๆร่วมทั้งจริยธรรมหรือสำนึกของสสกันแล้วแต่กับนั่นแหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะห้ามพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นการสั่งสามัญสำนึกให้เกิดกับสสนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับและก็นำระเบียบนั้นมาใส่บังคับนะครับบังคับผู้ที่ทำหน้าที่ของสสอยู่ในขณะนั้นห้ามเมาการที่นางสาวรังสิมารอดรัศมีเพิ่นเสนอว่าให้มีเครื่องวัดและเครื่องตรวจจับแอลกอฮอล์ก่อนที่เข้าประชุมสภามันก็เป็นเรื่องสิ่งที่ดีบ่เห็นหน้าแปลกตรงไหนเพราะว่าผู้ใดก็ดื่มคือกันเราเนี่ยนะครับเรื่องเราเนี่ยผู้ใดก็กินจ้าพุ่งก็กินคุณทอก็กินแต่ว่ากินแล้วให้มันรู้จักกาลเทศะถ้าสมมุติว่าจ้าพุ่งคุณทอจ้าชาติพากันมานั่งกวงเหล่าซึ่งมือนั้นเฮาสมมุติซื่อเป็นการเป็นภาพจำลองเป็นภาพสมมุติสาธิตให้พี่น้องล่อให้รู้จักว่าการกินเหล้ามันบ่ดีจังได๋มันบ่มีผู้ใดฮู้จักความดอกเมาเหล้าแต่เห็นป้าก็จังว่าเป็นเมียเจ้าของอยู่มาสั่งสิไปเว้าได้จังได๋ซั่นว่าเจ้าของอันไม่เมาเหล้าแต่เรายังเมารักบัดว่าซั่นว่าเจ้าของเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีกราบเรียนด้วยความเคารพครับท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับถ้าท่านบ่เมาท่านสิว่าของท่านเองนี่ครับผมนึงถ้าหัวหน้าผ้าบ้าลูกน้องมันก็บ้าบ้านำกันดิถ้าหัวบ่กระดิกหางยังหัวบ่ใส่หางบ่กระดิกบ่หัวบ่กระดิกหางบ่ใส่บ่แม่นเพราะฉะนั้นหัวก็บ้าลูกน้องก็เรียกบ้านำกันเอาล่ะครับพี่น้องครับเฮาไปเรื่องเบาๆเล่าเรื่องเบาๆบ่ได้เว้าเรื่องบ้าๆวันนี้สิมาเว้าเรื่องเบาสิโชคดีได้บัดนี้เสื้อครับจากผอ.บูสกายบ่เป็นกางเกงขอบคุณนะครับฝ่ายการตลาดบ่ว่าจะเป็นน้องดาวสาวแสนสวยที่สุดก็มูอยู่ในสถานีเฮานี่ล่ะเนียงประกายพึกคุณดาวประสุขครับเพิ่นได้ให้เสือมาหาตัวเพื่อที่จะให้พี่น้องจับสลากนี่บ่แม่นถ้วยอีเหลืองใส่ปนนะครับครับผมนี่คือจานดาวเทียมครับจับจังหวัดนะครับไล่ซื้อผู้ทรง SML อยู่ในหันแหละครับ SMS ครับนี่คือจานดาวเทียมครับพี่น้องลูกไปยังอย่าเข้าใจผิดว่าเป็นถ้วยอีเหลืองใส่ปนนี่คือ SMS ขอบคุณอย่าเพิ่งเศร้าเพิ่นสิเสียทุก SMS
นี่แหละครับพี่น้องครับขอบคุณทุก SMS ที่ส่งเข้ามารู้สึกว่ามือก้อนนี่ที่หลายยอดทะลุ331 SMS มือวานนี่อยู่ประมาณ270กว่า SMS SMS ที่บ่สุภาพเขาบ่เอาออกนะครับถ้าเป็นรวมนี่ไว้มือละ4-500 SMS เสียงชนบทไทย รายชื่อผู้โชคดีที่ นี่คือรายชื่อผู้โชคดี เสียสิทธิ์ เพราะไม่ยังครับเก็บขึ้นไม่ได้นี่คือตัวอย่างที่เฮ็ดให้พี่น้องเห็นว่าพี่น้องสิได้รับจานนี้มื้อนี้เฮาสิมีการจับสลากนะครับจากน้อยเฮาสิมีการจับสลากช่วงต่อไปพุ่นล่ะครับช่วงที่2ของรายการ รางวัลปลอบใจเสียหาโต เสียอีก5ตัว ครับผม ผ่าผม แล้วก็ คือตัวใหญ่ทีนี้ ถ้าผู้ใดใส่นี่ใส่แล้วรอ โอ้น้อย ใส่บ้านใหญ่อุ่นหอดบ้านน้อย ครับ คือใจหอดพี่นางเกศร โอ้ เจ้าใส่พี่นางเกศรกับอุ่น แม่นถูก พี่ ต้ นา อง งหน่อยอยู่ชุมพรกับอุ่น ครับ พี่นางศรีอยู่ไรเอ็ดกับอุ่น ครับ อุ่นทั้ง3พี่นางเลย ค มั้ รั ย บ บ่ เพราะผู้ใดได้ใส่แล้วก็อยากซื้อไปฝากพี่ฝากน้องกันโทรศัพท์เข้ามา เขาบ่ได้ เพราะว่า เขาบ่ได้โปรโมทเพื่อสิขาย ครับ แต่ถ้าพี่น้องอยากได้เขาก็สิบอกเบอร์สถานีครับพี่น้องครับเบอร์สถานีขึ้นหน้าจอนะครับ ใส่ เขาบ่ได้โฆษณาขายนะพี่น้อง ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้โทรบอกกันเอง ใส่ผัวหักเมียใส่เมียหักผัวถาถอดให้กันแห้งหักกันไล่ครับเนี่ย แม่นบ่ ถูกต้องเจ้าเคยถอดให้เมียเจ้าว่าสั่น ก็เคยอยู่ เจ้าหักกันไล่บ่ตอน เนี่ยไหน หักหลาย เดี๋ยวเนี่ยไหน พยาศาสตร์เจ้าอย่าบอกแบบนี้ก็สิย่อยทุกข่อยผิดกันบ่หือ ใส่ผัวหักเมียใส่เมียหักผัวถาถอดให้กันแห้งหักกันไล่ แม่นบ่ เฮ้ย ถอดแล้วสิใส่อีกบ่ ใส่ บ่ใส่ นี่แหละครับเบอร์หน้าจอพี่น้องจดไปดีๆเพราะว่าจะเป็น 0808153300 นะครับนี่คือไฟล์โฆษณาไฟล์การตลาดเขาบ่ได้โฆษณาขายจานแต่ถ้าพี่น้องอยากติดตามรายการเสียงชนบทไทยหรือทุกรายการในช่องบูสกาย เพราะฉะนั้นมื้อนี้โชคดีจานดำกับเบื้องได้ครับ จานดำเบื้อง147 145 119 263นี่คือพี่น้องที่เปิดจานดำเบื้องรายการพวกเขาบูสกายจานเหลืองกับเบื้องได้นะครับแล้วก็จานสมนี่คือจานบูสกายโดยตรงเบื้องภาพจานอีกจังหน่อย เบิ่งบ่ได้แต่จ่ายใส่จานใส่กินข้าวแล้วล่ะ มื้อนี้ขอบคุณไทยคมครับที่เฮาได้ออกกับไทยคมไทยทอดอยู่ ครับ นะครับแต่ว่าบางมือปากกับภาพบ่ตรงกันว่าท่านว่าแต่ว่าเกิดมือใดมือหนึ่งเพิ่นปลดเฮาลงจากขึ้นจากดาวเทียมพี่น้องสิบ่เห็นช่องบูสกายซึ่งเป็นช่องที่พี่น้องฮักนี่ล่ะบ่ว่าสิฮักสิสั่งครับถ้าอยากเบิ่งติดตามข่าวสารพี่น้องต้องโทรเข้าเบอร์นี้แหละครับถ้าอยากได้จานสมอันนี้จ่าพงบ่ได้โฆษณาขายจานเนี่ยแต่มันเป็นช่องทางที่จะเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามช่องข้อมูลข่าวสารของบูสกายครับพี่น้องครับ ครับถามพ่อแม่พี่น้องมีสินค้าโอท็อป โอท็อป โอท็อปอีหยังก็สร้างอยู่ใน โอท็อป ตำบลหรือในหมู่บ้านเป็นสินค้าเจ้าของมาอยากให้บูสกายโปรโมทให้ ครับ เชิญครับผมโทรศัพท์เข้าหาคุณเนียงประกายปรึก เนียงประกายพึกษ์ หรือว่าคุณดาวพระศุกร์ นี่นะครับเบอร์อยู่หน้าจอพี่น้องเบิ่งได้ยกเว้นพยาชาติถามเอาเมียมาโฆษณาขายทางโทรทัศน์อันนั้น อัน เบา อันเนียงประกายปึ๊กแต่วันเนียงละออนี่แปล ส ว่า วย โอ้เนียงละออ เนี่ยอ่อนน้องนั่นคือสวยแท้ ป้าด เนียงประกายพึกษ์ก็คือดาวประสุกชั่ว ครั สุ บ รำเพลินคือขอตายาใหญ่โมกรานี่ถือโว้ยโมยพี่บราย โรย บำ ปี เป็น บรำ คำน โอ้เจ้าก็ว่าภาษาสุรินทร์เป็นบ่ ำว่าเป็นแต่ว่าคำหนึ่งที่ห้ามเบา ครับมาจังไง เจ้าห้ามเบาด้วยกัน ว่าจัง ช่วยนี่ห้ามเบาเด็ดขาด จำ ไม่ได้กินต่อแต่ว่า จำ คำ ช่วยวางหน่อย ถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพ อ๋อ นี่คือภาษาเขมรหมดนะ ภาษาเขมรแต่กับมันก็เป็นส่วนหนึ่งของจังหวัดภาคอีสาน เอาสวัสดีเป็นภาคอีสานสวัสดีครับพวกเนี่ย สวัสดีครับ ภาคกลาง สวัสดีครับ ภาคเหนือ สวัสดีเจ้า ภาคใต้มืดตึบเลยตอนนั้นจะไปหาเมียภาคใต้หรือ ขัน จะ จังสีเดพยชาติ ไอ้หยัง เนียงละออต้มๆนี่ได้ซะนะ อันนั้นก็บอกว่าอะไรถ้าว่ามีทมนี่ห้ามบอก ที่ อ้าว มัน แปลว่าหยัง มันผ่าดผล มัน เฮ้ย ทม อันนั้นเราคือกันคันทมว่าได้ยิ่งไปว่าอันประตูเนี่ยคือเดอะดอร์เนี่ยบอกว่าได้ถือว่าเป็นคำหยาบคาย ครับ ครับผม นะครับ แล้วก็โมชิบายนี่ดิ โมซิบาย กินข้าว จะโฮบบายกินข้าวโมซิบายนี่โมปินาโมปินาจะไปใส่ ครับโมชิบาย กินข้าวมั้ง โมชิบายกินเขาว แม่ ผ น ม บ่ มีเรื่องเราอยู่นิดหนึ่งผม ครับ จะบอก ครับ คือฟังเรื่องภาษาอันผู้ผัวนั่นอันผู้ผัวเป็นคนสุรินทร์ผู้เมียเนี่ยเป็นคนอีสาน ครับ ผู้ผัวเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ใต้ถุนบ้านว่าซั่นว่าหิวเขาวก็ห้องไปใส่เมียว่าโมชิบายว่าซั่นว่าผู้เมียก็นึกว่าผัวอยากกัน อยากบายบ่ อยากบายเพิ่นก็ไปอาบน้ำแต่งตัวท่าแป้งเรียบร้อยโมชิบายมันแล้วเราก็บอกหลายเทื่อเนาะผู้เมียก็เลยสูนสิอันนั่นก็นั่นถ้าแม่สิมาบ่ายก็มาบ่ายทำไมอาบน้ำร้อนแล้ววะ คือนั่นบายเถอะ นี่คือการสื่อสาร ของ กั คุ น ณดาวเหนือ ครับ ของคุณดาวเหนือเอเดเบียเห็นหลายเนี่ย ครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นที่เป็นผู้ได้จานเท่าแรกสายหลุดไปก็เลยบ่ได้น่าจะแมน081 จ้า จำ ผม ได้ เครียดว่ามันเจ้าว่ามันคุณดาวเหนือนี่กดสายเราทิมมือ บ่ นั่น เป็น นะ เครียดครับแต่ว่ามันเกิดการขัดสนผิดพลาดทางเทคนิค เอ๊ะ เพราะว่าติดต่อประสานคุณดาวเหนือบ่ได้เด้ ต้องขอโทษหลายๆนะครับเพราะว่าฉะนั้นมื้อนี้พี่น้องส่ง SMS เข้ามารายการเสียงชนบทไทยหลายๆนะครับเพราะว่ารายการเสียงชนบทไทยนี่แจกจาน
เปลี่ยนขึ้นมาแจกการเอามาชิงโชคให้พ่อแม่พี่น้องได้หาวิธีการมีช่องทางเบิ่งติดตามข่าวสารช่องบูสกายของเฮาครับ ครับตั้งแต่เกิดเป็นคนมาโทรศัพท์หาคนบ่เคยมีผู้ใดตัดสายถิ่มเลยเทียบปาดโทษดาวเหนือซำใดว่าสนุน วัน ว่า พอจะเขาจะถามเอาเหรียญซื้อครับจะไปเสียเขาจะขอได้คนดาวเหนือบ่แม่นครับบ่แม่น ครับผมพักเบรกจักครู่ครับผม ครับผม